กดไลค์ให้ผมอยากกดด้วยนะครับกดติดตามกดซับสไครต์นี่แหละผมชแนลกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์นะครับช่องช่างตีพ่ออันหลักหกครับไปดูกันได้นะครับกำลังอัพคลิปลงอยู่ก็วันนี้ก็มาตัดต่อคลิปต่อนะครับนี่ก็ตัดต่อคลิปเอาลง YouTube ครับก็กำลังตัดต่อ ก็ไปดูผลงานคลิปช่างตีได้ช่างตีทำลงทุกวันก็เพื่อเอฟซีกับชอบคลิปช่างตีก็ฝากติดตามนะครับงานช่างตีลงคลิปไปนะครับก็ติดตามดูก็คลิปช่างตีไม่ได้มีเนื้อสาระนะครับเอาลงทุกวันอีพีนี้ขอฟังกดไลค์ก็ได้ลง YouTube ให้ FC ได้ดูเป็นคลิปที่ช่างตีได้ปลื้มใจทำมาตั้งนานครับ8 เดือนหลายวันครับเป็นเดือนนะครับก็คลิปที่จะลงก็มันก็กดอยู่ใน YouTube ช่างตีหลักหก Channel นะครับก็ฝากติดตามนะครับช่องเล็กๆน้อยๆครับทำด้วยใจนะครับแต่ช่องใหญ่ๆนี่เขาทำได้เป็นแสนช่างตีลงคลิปน้อยครับแต่ลงคลิปนึงนะก็ลงทีลงน้อยมากนะครับก็คลิปมันก็น้อยมากคลิปกำลังจะตัดต่อบ้านเลยที่ถ่ายเอาไว้ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดต่อวิดีโอไม่ตัดต่อคลิปนี้ก่อนโอเคนะครับไปดูคลิปได้ทางไม่ตีได้นะครับช่องเล็กๆน้อยๆกดไลค์กดแชร์ด้วยช่องเล็กๆน้อยๆนะครับบ๊ายบายนะครับไปดูคลิปด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับ